วันนี้เราจะดูพระคำของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกด้วยกันนะครับมาระโกบทที่16ข้อ15-16นะครับ 또 이르시되 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. 믿고 세례를 받는 사람은 구원을 얻을 것이요 믿지 않는 사람은 정죄를 받으리라. น้องเปิดเจอยังครับมาระโกบทที่16นะครับข้อ15-16ด้วยกันนะครับ1 2 3โปรดประสานพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ใครเชื่อและรับปฏิสมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษ 아멘. 오늘 말씀의 제목은 말씀이 앞서는 세례라는 제목으로 설교하고자 합니다. วันนี้เราจะดูกันในเรื่องนะครับพระคำของพระเจ้ามาก่อนปฏิสมานะครับ 교회 내에서 중요한 거룩한 예식이 있습니다. ที่คริสตจักรนะครับมีพิธีสำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีสำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์ของเรานะครับ 바로 성례입니다. พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ก็คือว่าเขาเรียกว่าศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับ 우리나라 말로 한번 따라합시다. 성례. ช่องเน่ครับช่องเน่พิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ 거룩한 예식이라는 말이죠. เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ 자, 성례에는 세례와 성찬 이 두 가지만 있습니다. พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ก็คือว่าบัพติศมาแล้วก็ศีลมหาสนิทนะครับ 그런데 왜 하나님은 성례를 우리에게 허락하셨을까요? แล้วเหตุใดนะครับพี่น้องคิดว่าแล้วเหตุใดพระเจ้าจึงให้เราเข้าร่วมในพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ 성례는 은혜의 방편으로 주신 겁니다. เพราะนั่นเป็นวิธีที่เราจะรับพระคุณของพระเจ้าได้นะครับ 자, 방편이라는 단어가 태국어로 뭐죠? ทางก่อนวิธีการหรือหนทางนะครับ 수단, 도구와 같은 유사한 말입니다. หรืออาจจะใช้คำว่าเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ก็ได้นะครับคือหนทางนะครับ 이해됩니까? เข้าใจไหมครับพี่น้อง 예. 성례. 아멘. 네, 같습니다. 예, 같은 말이에요. เหมือนกันครับพี่น้อง 예. 자, 세례와 성찬을 통해서 우리는 성령의 역사심으로 은혜를 받게 되어서 더욱 신앙이 자라게 됩니다. พี่น้องเราได้รับพระคุณของพระเจ้าผ่านพิธีบัพติศมาและมหาสนิทนะครับ ซึ่งพระวิญญาณนะครับจะทำงานในตัวของเราทำให้เราเติบโตในความเชื่อมากขึ้นนะครับ 그런데 은혜의 방편, 도구 수단, 은혜의 방편으로 주신 거는 성례만 있는 게 아닙니다. แต่ว่านะครับพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ประทานพระคุณให้เราให้ชีวิตของเราผ่านทางพิธีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับ 자, 하나님이 우리에게 은혜를 주시는 여러 가지의 방법이 있는데 성례만 있는 게 아니라는 말이에요. มีหลายวิธีการที่พระเจ้าจะประทานพระคุณให้กับพี่น้องเราทั้งหลายไม่ใช่เพียงแต่ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับ 자, 또 무엇이 있죠? 여러분이 얘기해 보세요. พี่น้องลองคิดดูครับว่าเรารับพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไรอีกบ้างพระคุณของพระเจ้ามาถึงในชีวิตของเราอย่างไรอีกบ้าง 하나님이 우리에게 은혜를 주시는 여러 가지 방법이 있는데 성례 얘기했죠. 성례 말고 다른 무엇이 있을까요? หนึ่งอย่างก็คือเราได้รับพระคุณของพระเจ้าผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับและพี่น้องคิดว่ามีอะไรวิธีอื่นบ้างที่เรารับพระคุณของพระเจ้าได้พี่น้องลองคิดดูสิครับ 아시는 분? ใครตอบได้บ้างเราจะรับพระคุณของพระเจ้าอย่างไรนายแย่ ให้เกียรติบิดามารดา ให้เกียรติบิดามารดา ท
พูดยังไง 어떤 방법으로 하나님이 어, 우리에게 엄마. 은혜를 주실까요? ให้เกียรติบิดามารดาล่ะให้เกียรติให้เกียรติบิดามารดามาป่ะใช้ให้จืด 하나님은 우리에게 어떤 방법으로 은혜를 준다고 분명히 말씀하셨어요. แต่ว่าพระเจ้าบอกกับเราอย่างชัดเจนไหมนะครับว่าเรารับพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าประทานให้เราผ่านวิธีไหนบ้าง 자, 우리가 성례가 있다 그랬죠? 성례? ที่เราได้ดูเมื่อกี้คือศีลศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ จะกระทั่ง มีสองวิธีใช่ไหมครับ 두 번째 뭐가 또 있을까요? และอย่างที่สองคิดว่าคืออะไรครับ 우리가 알아야지 하나님한테 은혜를 받죠. เราต้องรู้ใช่ไหมครับ เราถึงจะสามารถรับพระคุณของพระเจ้าได้ใช่ไหมครับ 모르면 뭐 어떻게 은혜를 받을지 모르면 ถ้าเราไม่รู้ก็ 우리가 어떻게 신앙생활 하겠어요? เราดำเนินชีวิตของเราไม่มีแบบทิศทางคือเราไม่รู้วิธีที่จะรับพระพรของพระเจ้าครับ การอธิษฐาน คิโด 맞았어요. ถูกต้องครับ 박수. ต้องเรียน 그거 말고 더 중요한 게 있어요. นอกจากนั้นครับมีอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ 하나님이 우리에게 은혜를 주시는 방법으로 아주 중요한 게 있어요. เป็นวิธีที่สำคัญมากๆและเป็นวิธีที่เราต้องรู้ด้วย 박지아 มีดึง 네, 좋습니다. 제가 말씀드릴게요. เดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยให้นะครับ ยังไม่ถึง 바로 말씀입니다. ก็สิ่งต่างๆก็ถูกต้องครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือผ่านทางพระคำของพระเจ้านะครับ 네. 자, 한번 따라하겠어요. 성례, เราให้เราพูดตามด้วยกันใช่ไหมครับ 자, ศีล 성례. ศีลศักดิ์สิทธิ์ 예. 두 번째, 기도. อธิษฐาน 네. 마지막으로 말씀. แล้วก็อะไรครับสุดท้าย พระค ผ่านทางพระคำของพระเจ้านะครับ 하나님이 우리에게 은혜를 주시는 방법이 세 가지라고 분명하게 얘기해주고 있어요. ครับสามวิธีเหล่านี้นะครับ ก็พระเจ้าได้บอกกับเราทั้งหลายไว้นะครับ 자, 이해갑니다. 자, 바로 말씀입니다. ครับผม 하나님의 말씀을 통해서 우리에게 은혜를 주십니다. พระองค์นะครับทรงประทานพระคุณให้แก่เราผ่านทางพระคำของพระเจ้านะครับผ่านทางพระคำของพระองค์นะครับ 말씀을 통해서 우리에게 너무나 놀랍고 귀한 은혜를 주십니다. อ่าประทานพระคุณอันล้ำค่าและอัศจรรย์ยิ่งแก่เราผ่านทางพระดำรัสของพระองค์นะครับ 말씀을 통해서 우리에게 너무나 놀랍고 귀한 은혜를 주십니다. ครับเป็นพระคุณที่เป็นสิ่งที่ล้ำค่านะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับแก่เรานะ 자, 은혜의 방편이 또 하나 있습니다. ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะได้รับพระพรของพระเจ้าได้ 그것은 바로 기도입니다. นั่นก็คืออย่างที่คุณเดย์บอกก็คือการอธิษฐานนะครับ 우리가 예배 중에도 기도하고 기회가 있을 때마다 기도합니다. เราก็เมื่อกี้เราเวลานมัสการเราก็ได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานแล้วก็เราก็จะอธิษฐานทุกครั้งที่เรามีโอกาสใช่ไหมครับ 기도는 우리 신앙생활에서 반드시 있어야 하는 것입니다. พี่น้องการอธิษฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับชีวิตของเราทุกๆคนที่เชื่อในพระเจ้านะครับ 우리에게 기도를 통해서 큰 은혜를 주신다는 걸 믿으시기 바랍니다. ขอให้เราเชื่อว่านะครับพระเจ้าจะประทานพระคุณที่ยิ่งใหญ่ให้แก่เราผ่านการอธิษฐานของเรานะครับ 여러분이 이제 기도할 때 하나님이 은혜를 나에게 부어주시는 거라는 믿음을 갖고 기도해야 되는 거예요. ทุกครั้งที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้เราอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นนะครับ 그냥 기도는 뭐 주세요, 뭐 주세요, 뭐 주세요 그런 게 아니에요. ไม่ใช่แค่สิ่งนั้นสิ่งโน้นเท่านั้นนะครับ
기도할 때 하나님이 우리에게 큰 은혜를 부어 주십니다. ทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะครับ พระเจ้าจะประทานสิ่งที่เกินความเข้าใจของเราสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะคิดถึงนั้นให้กับเราครับ 그 여러분이 기도할 때 마음속에 하나님이 은혜를 막 주시는구나라고 믿고 기도해야 되는 거예요. ทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะครับ สิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือความเชื่อของเรานะครับ 그래서 그런 믿음이 없이 기도하면 기도할 때 은혜를 받을 수 없게 되는 거죠. เพราะว่าถ้าไม่มีความเชื่อนะครับคำอธิษฐานของเราก็อาจจะไร้ประโยชน์นะครับ 자, 이렇게 은혜의 방편으로 우리에게 주신 것은 말씀, 성례, 그리고 기도 이 세 가지입니다. ครับผมเราได้เรียนวิธี3อย่างใช่ไหมครับที่วันนี้ที่เราจะรับพระคุณของพระเจ้าใช่ไหมครับนั่นคืออะไรบ้างนะครับอธิษฐานแล้วก็พระคำของพระเจ้า 자, 다 같이 세 개 한번 다 같이 하겠습니다. 시작. 1 2 3 ศีลศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานผ่านพระคำเจ้า ถูกต้องครับ 이거 외에는 말씀한 게 없어요. ครับ ไม่มี 세 가지만 얘기했다고요. ครับมีแค่ประมาณ3สิ่งนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีครับ 다른 거 생각하면은 잘못 알고 있는 거예요. สิ่งอื่นนะครับที่นอกเหนือจากนี้นะครับเป็นความเข้าใจบางครั้งอาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดของเรานะครับ 자, 그런데 은혜의 방편으로 주신 성례를 말씀과의 관계에서 살펴볼 거예요. อย่างไรก็ตามแต่นะครับถ้าเรามองดูที่พิธีศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่พระเจ้าตั้งไว้เพื่อให้รับพระคุณของพระองค์ด้วยกันนะครับ 자, 말씀은 우리에게 구원의 깊은 내용을 알려줍니다. เป็นพระคำนะครับพูดถึงเรื่องความรอดให้กับเรานะครับ 말씀은 하나님의 큰 사랑이 무엇인지 구체적으로 알 수 있게 해줍니다. พระคำของพระเจ้านะครับช่วยให้เรารู้และเข้าใจถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ 말씀이 없다면 우리는 하나님의 큰 구원의 은혜를 알 수 없습니다. ถ้าไม่มีพระคำของพระเจ้านะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ 물론 말씀을 대할 때 성령께서 역사하셔서 우리를 깨닫게 해주시는 거죠. พี่น้องเมื่อเรารู้จักพระคำของพระเจ้านะครับ พระวิญญาณของพระเจ้าก็จะทรงทำงานในภายในชีวิตของเรานะครับ 말씀을 깨닫게 역사하시는 겁니다. ให้เราเข้าใจพระคำของพระเจ้ามากขึ้นนะครับ 우리의 삶에서 말씀이 매우 중요한 이유가 여기에 있습니다. และนี่ก็คือเหตุผลที่สำคัญมากๆนะครับที่พระคำของพระเจ้าสำคัญในชีวิตของเรานะครับ 그래서 여러분이 성경을 읽고 암송하는 것입니다. แล้วก็พี่น้องเลยเราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วเราก็จดจำพระคำของพระเจ้าเราท่องจำด้วยใช่ไหมครับ 자, 말씀이 선포될 때 우리는 청각, 귀를 통해서 들어옵니다. เมื่อเราประกาศพระคำของพระเจ้านะครับ เราก็พระคำของพระเจ้าก็เมื่อเราได้ยินก็จะเข้ามาทางหูของเราใช่ไหมครับทางการได้ยินของเรา 지금 설교하면 귀로 듣는 거죠? พี่น้องทุกคนตอนนี้เราก็ใช้หูฟังใช่ไหมครับ 그리고 여러분이 성경을 읽을 때에는 글을 통해서 들어옵니다. แต่ว่าเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้านะครับ ข้อความของพระเจ้านะครับ ก็จะเข้ามานะครับผ่านทางบทความใช่ไหมครับ 그런데 성례는 직접 참여하고 생각하고 느끼고 깨닫고 은혜를 받는 거예요. พี่น้องแต่เมื่อเราได้มีโอกาสร่วมในพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับรับพระคุณของพระเจ้าโดยที่เราได้คิดแล้วก็ได้ตระหนักได้ระลึกถึงแบบลึกลงไปอีกขั้น 직접 참여하는 거죠. 우리가 เราได้คิดแต่ตรองใช่ไหมครับ 자, 여기서 우리에게 중요한 것은 구원에 있어서 반드시 있어야 하는 것이 무엇이냐는 것입니다. สิ่งสำคัญในตอนนี้ที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า
เราต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในความรอดของเรานะครับ 우리가 구원을 얻는 것은 말씀을 통해서 성령께서 역사에 이루어집니다. ความรอดของเรานะครับจะสำเร็จโดยการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางพระคำของพระเจ้านะครับ 그래서 말씀이 중요한 거예요. พระคำของพระเจ้าจึงมีความสำคัญมากๆนะครับพี่น้อง 성례는 성례에 참여하는 것만으로 구원을 받지 못해요. ไม่ใช่โดยผ่านพิธีปฏิสมาหรือว่ามหาสนิทนะครับ 성례가 없이 우리가 말씀을 통해 성령의 역사하심으로 구원에 이르게 됩니다. แม้ว่านะพี่น้องเราไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีในสองอย่างนี้คือปฏิสมาและมหาสนิทนะครับถ้าเรามีพระคำของพระเจ้าเราก็รอดได้ 그래서 구원을 이루는 데 있어서 성례가 반드시 필요하다고 하면 잘못된 거예요. แต่ความรอดนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมนะครับเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับแม้ว่าเราอาจจะคิดว่าเรารับทำพิธีต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วนะครับแต่พิธีกรรมเหล่านั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะนำให้เราได้รับความรอดได้นะ 그러니까 성례를 받고 구원을 얻는 것이 아니라는 거예요. เพราะว่าความรอดของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมนะครับพี่น้อง 자, 오늘 읽은 성경 말씀 마가복음 16장 16절을 보겠습니다. เราดูพระคำของพระเจ้าวันนี้ดีไหมครับในข้อที่16นะครับ 자, 믿고 세례를 받는 사람은 구원을 얻을 것이요. ข้อที่16บอกว่านะครับใครเชื่อและรับปฏิสมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อก็จะต้องถูกลงโทษใช่ไหมครับ 여러분이 세례를 받는 사람은 구원을 얻는 것이라 생각하면 안 돼요. พี่น้องหลายๆคนที่รับปฏิสมาแล้วนะครับ เราจะคิดว่าเราได้รับความรอดแล้วผ่านพิธีปฏิสมาไม่ได้นะครับ 믿고 세례를 받는 사람이 구원을 얻는 겁니다. เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าผู้ที่เชื่อและรับเท่านั้นถึงจะได้รับความรอดนะครับ 믿음이 전제돼야 됩니다. เพราะฉะนั้นนะครับความเชื่อต้องมาก่อนนะครับ 복음을 믿지 않으면 안 되는 겁니다. ถ้าเราไม่เชื่อในข่าวประเสริฐก็ไม่สามารถที่จะรับความรอดของพระเจ้าได้นะครับ 그래서 세례는 반드시 복음을 믿는 사람에게 베푸는 것입니다. ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นนะครับต้องให้ปฏิสมาแก่ผู้ที่เชื่อเท่านั้นนะครับ 하나님 말씀을 통해서 우리는 복음의 소식을 알았습니다. โดยผ่านพระวจนะคำของพระเจ้านะครับเราจึงได้รู้ข่าวประเสริฐของพระองค์นะครับ 그리고 그 복음을 믿었어요. และเราก็เชื่อในข่าวประเสริฐนั้น 따라서 우리는 말씀이 성례에 앞서 있다고 믿어야 됩니다. ดังนั้นเราต้องให้ความเชื่อของเรามาก่อนพิธีกรรมนะครับ 말씀이 성례 위에 있다고 믿어야 됩니다. เราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้ามาก่อนพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ 성례는 하나님을 믿는 천국 백성에게 특별하게 허락하신 겁니다. พิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับอนุญาตให้พิเศษให้กับประชากรของพระองค์เท่านั้น 모든 사람한테 해준 게 아니에요. ไม่ใช่แก่มนุษย์ทุกคนนะครับ 믿지 않는 사람에게 주신 것이 아닙니다. ไม่ใช่ให้กับผู้ที่ไม่เชื่อนะครับ 성례는 구원받은 백성에게 허락된 것입니다. แต่ให้กับผู้ที่ได้รับความรอดแล้วนะครับ 바로 복음을 믿는 여러분에게 주신 것이라는 걸 믿으시기 바랍니다. คือนะครับพี่น้องเราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เชื่อในข่าวประเสริฐนั้นเองนะครับ 자, 아멘. 이것을 강조하는 것은 왜 이렇게 내가 강조할까? 카톨릭은 그렇게 생각하지 않아요. ทำไมถึงอาจารย์แบ่งปันเช่นนี้นะครับก็เพราะว่าในคาทอลิกนะครับไม่ได้มีความคิดเช่นนี้นะครับ 카톨릭은 세례가 구원에 절대적으로 필요하다고 그렇게 믿어요. คาทอลิกเชื่อว่านะครับการรับปฏิสมานะครับจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับความรอดนะครับ 그러니까 세례 안 받으면 구원 못 받아 이렇게 가르치고 있어요. ก็ถ้าไม่ได้รับปฏิสมาก็ไม่สามารถที่จะรับความรอดได้เช่นนี้นะครับ 잘못된 겁니다. ก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ 복음을 믿지 않으면 아무리 성례에 참여해도 구원을 못 받습니다. เพราะถ้าไม่เชื่อในเรื่องของประเสริฐก็แม้ว่าจะพิธีกรรมหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ 이 부분을 분명하게 해야 합니다. 깨달아야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจอย่างแท้จริงในเรื่องนี้นะครับ 그래서 여러분이 성례에
참여하지 않았더라도 복음을 믿는 여러분들은 이미 천국 백성인 걸 믿으시기 바랍니다. เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องแม้ว่าเราจะไม่เคยได้รับพิธีกรรมหรือไม่เคยร่วมพิธีสมานะครับแต่ขอให้เราเชื่อในข่าวประเสริฐของพระเจ้า เราก็จะสามารถรับความรอดของพระเจ้าได้เห็นไหมครับ 아멘. 여러분들 세례 아직 안 받으셨죠? หลายๆคนที่นี่ยังไม่ได้รับปฏิสมาใช่ไหมครับ 근데 여러분은 복음을 믿어요. แต่ว่าขอให้เราเชื่อในข่าวประเสริฐของพระเจ้าครับ 여러분이 이미 구원 받은 겁니다. และเราก็รับความรอดของพระเจ้าได้นะครับ 여러분이 하나님의 자녀인 것을 믿으시기 바랍니다. เราต้องเชื่อว่าเราคือลูกของพระเจ้านะครับพี่น้อง 자, 서로에게 격려해 주세요. 당신은 하나님의 자녀입니다. ให้เราบอกซึ่งกันและกันดีไหมครับว่า คุณคือลูกของพระเจ้า คุณคือลูกของพระเจ้าคือลูกของพระเจ้า 당신은 천국의 백성입니다. คุณคือประชากรของพระเจ้า 아멘. 성경 말씀이 분명하게 우리에게 가르쳐주고 있어요. ครับพระคำของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ 그렇다면 왜 성례를 우리에게 주셨을까요? แล้วพี่น้องคิดว่าแล้วทำไมถ้าเช่นนั้นนะครับแล้วทำไมพระเจ้าต้องตั้งพิธีศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้เรา 성례를 통해서 우리는 그리스도의 은혜를 더욱 깨닫게 되는 겁니다. การที่พระเจ้าตั้งไว้ก็เป็นพิธีนะครับที่เราจะสามารถเข้าใจนะครับและก็ตระหนักถึงพระคุณของพระเยซูได้มากขึ้นนะครับ 성례에 참여할 때 성령께서 그리스도와 연합과 교제를 확인시켜 줍니다. การเข้าร่วมในพิธีนะครับพระวิญญาณนะครับจะช่วยให้เราเป็นหนึ่งเดียวและสามัคคีธรรมกับพระเยซูได้นะครับ 따라서 성례도 중요하다는 걸 알아야 합니다. ดังนั้นนะครับพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็จึงจำเป็นเหมือนกันนะครับ 성례도 우리에게 주시는 중요한 은혜의 방법 가운데 하나입니다. ก็เพราะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะตระหนักได้ถึงพระคุณของพระเจ้าและที่เราจะรับพระคุณของพระเจ้าได้นะครับ 성례를 통해서 우리 믿음이 자라가야 합니다. ทำให้เราเติบโตมากขึ้นในความเชื่อนะครับ 성장해야 합니다. พี่น้องเราต้องเติบโตนะครับพี่น้อง 성례를 받고 그냥 마음에 감동만 있는 것으로 그쳐서는 안 되는 거예요. ไม่ใช่แค่เข้าร่วมพิธีเพื่อจิตใจเราได้รับการกระตุ้นเท่านั้นนะครับ 우리의 믿음이 자라가야 합니다. ความเชื่อของเราต้องเติบโตด้วยนะครับพี่น้อง 우리의 믿음이 자라가도록 은혜의 방법으로 주신 겁니다. เพราะพระองค์นะครับประทานพระคุณแก่เราเพื่อให้เราเติบโตในความเชื่อนะครับ 말씀도 우리의 믿음을 자라가게 합니다. พระคำของพระเจ้าก็เช่นกันนะครับพระองค์ประทานให้เราเพื่อให้เราเติบโตนะครับ 기도도 우리의 믿음을 자라게 합니다. รวมถึงการอธิษฐานด้วยนะครับเพื่อให้เราเติบโตในความเชื่อ 우리가 믿는 믿음은 자라가는 것입니다. พี่น้องความเชื่อของเรานะครับต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 멈춰 있는 게 아니에요. ไม่ควรจะหยุดนิ่งนะครับ 여러분 멈춰 있으면 죽은 거예요. เมื่อไหร่ที่เราหยุดนิ่งแสดงว่านั่นคือเราเสียชีวิตแล้วนะครับ 그래서 구원에는 성화라는 중요한 부분이 있습니다. เพราะฉะนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับมันคือการไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับมันมีความสำคัญมากๆสำหรับเรานะครับสำหรับ 계속 성례해 가는 거예요. พี่น้องเราต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ 예수 그리스도의 장성한 분량까지 자라가야 합니다. เราต้องเติบโตถึงขนาดเหมือนใครครับเหมือนพระเยซูครับเราต้องเติบโตเหมือนพระเยซู 그래서 하나님은 우리에게 은혜를 주십니다. พระเจ้าจึงประทานพระคุณให้แก่เรานะ 그 은혜를 방편으로 성례를 주신 겁니다. และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา 성례를 통해서 우리의 약한 믿음이 더 강해집니다. ความเชื่อที่อ่อนแอของเรามีกำลังขึ้นได้ผ่านทางพิธีนะ 말씀과 성례에 있어서 같은 건 뭐가 있을까요? สิ่งที่เหมือนกันระหว่างพระคำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับ 한번 생각해 보세요. ให้เราลองคิดด้วยกันดีไหมครับ 같은 부분. 말씀과 성례에서 똑같은 게 뭐가 있을까요?
พระคำของพระเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรที่คล้ายกันเป็นอย่าง 첫째, 말씀도 하나님이 주셨습니다. นั่นก็คือว่าสิ่งที่เหมือนกันนะครับพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้นะครับ 성례도 하나님이 주셨습니다. และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นกันนะครับพระเจ้าทรงเป็นผู้ตั้งไว้ให้เรา 아멘. ครับ 둘째, 말씀도 그 중심이 예수 그리스도를 통한 구원입니다. พระคำและความรอดนะครับเราได้รับโดยทางพระเยซูนะครับ 성례도 그 중심이 예수 그리스도를 통한 구원입니다. สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นกันนะครับเราได้รับความรอดโดยทางพระเยซูเป็นผู้ทรงตั้งไว้นะครับ 말씀도 성례도 세 번째로는 말씀과 성례도 모두 그것을 믿어야지 은혜를 받는 거예요. และที่สำคัญนะครับพระคำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราจะรับได้โดยความเชื่อของเรานะครับ 하나님의 말씀도 믿음으로 받아야 은혜가 됩니다. พระคำของพระเจ้าก็เช่นกันนะครับเราต้องรับด้วยความเชื่อและเราถึงได้รับพระคุณของพระเจ้านะครับ 성례를 받을 때 믿음으로 받아들여야 됩니다. พิธีศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นกันนะครับเราต้องทำด้วยความเชื่อนะครับ 믿음으로 받아야 은혜를 받는다는 점에서 동일합니다. รับความเชื่อเท่านั้นนะครับมีความเชื่อเท่านั้นนะครับคือเป็นวิธีที่สำคัญที่เราจะได้รับความรอดและพระคุณของพระเจ้านะครับ 사랑하는 여러분, พี่น้องที่รักครับ 성례를 통해서 우리는 무엇을 깨닫게 될까요? เราเข้าใจอะไรนะครับเราเข้าใจอะไรในวันนี้ เราได้เรียนรู้อะไรผ่านทางคำเทศนาในวันนี้นะครับ 먼저 나는 내가 구원받은 백성이구나 이런 걸 깨닫습니다. พี่น้องหวังว่านะครับประการแรกนะครับเราสิ่งที่เราได้รับคือฉันเป็นประชากรผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว 성례에 참여할 때 나는 하나님의 약속을 받은 사람이구나라는 걸 깨닫게 되는 거예요. พี่น้องเช้าวันนี้ให้เราคิดว่าฉันคือผู้ที่ได้รับพระสัญญาของพระเจ้านะครับ 나는 소망을 갖는 사람이구나라는 걸 깨닫는 거예요. ฉันเป็นผู้ที่มีความหวังใจในพระเจ้าของเรานะครับ 자기 자신의 죄의 용서를 깨닫게 됩니다. แล้วก็ฉันคือผู้ที่ได้รับการอภัยและการยกโทษบาปจากพระเจ้านะครับ 예수 그리스도와 연합된 것을 깨닫게 됩니다. และเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูนะครับ 성례는 이런 것들을 가르쳐 주고 우리의 마음이 흔들리지 않도록 붙들어 줍니다. พี่น้องหวังว่านะครับเรื่องนี้หรือพระคำที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นคงในความเชื่อ และเป็นความเชื่อที่ไม่หวั่นไหวนะครับ 그리고 더 믿음이 강하게 합니다. และความเชื่อของเราจะเข้มแข็งขึ้นเห็นไหมครับ 아멘. 성례에 참여할 때 우리가 마음속 깊은 곳에서 깨닫고 또 강한 믿음을 갖게 합니다. พี่น้องเมื่อเราได้มีโอกาสร่วมในพิธีนะครับ เราจะตระหนักและรู้สึกได้แบบลึกๆขึ้นนะครับ 한국 교회가 이런 부분들을 제대로 못하고 있어요. ก็หลายคริสตจักรใช่ไหมครับหลายคริสตจักรก็จะประกอบพิธีแบบไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ 성례는 많이 하는데 잘하질 않아요. มีพิธีกรรมพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่นะครับบ่อยมากหรือหลายครั้งมาก แต่ว่ามันพี่น้องไม่เติบโตในความเชื่อนะครับ 우리 교회는 절대 그렇게 돼서는 안 됩니다. พี่น้องหวังว่าคริสตจักรเราจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ 아멘. 앞으로 여러분이 이런 깊은 은혜로 나아가기 위해서 성례에 참여하게 됩니다. พี่น้องหวังว่านะครับในอนาคตนะครับทุกคนนะครับจะมีโอกาสแล้วก็มีส่วนที่จะร่วมในพิธีศักดิ์สิทธิ์ข้างหน้านี้นะครับ เราจะรับพระพรของพระเจ้าด้วยกันนะครับ 이제 하나님께서 우리 교회의 성례를 통해서 또 놀라운 은혜를 주실 거예요. 저는 그걸 믿습니다. อาจารย์เชื่อว่าเมื่อเราเชื่อในพระคำของพระเจ้า พี่น้องจะได้รับพระคุณของพระเจ้า ที่เป็นพระคุณที่เกินกว่าที่พี่น้องจะเข้าใจได้นะครับ 기도하겠습니다. เราให้เราร่วมใจกันที่ฐานนะครับ 하나님, 우리에게 은혜를 주시기 위해 말씀을 주시고 성례를 주시고 기도를 허락해 주셔서 감사합니다. พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระคำพิธีกรรม และการอธิษฐานให้แก่เราทั้งหลายเป็นพระเจ้า
여기에 모인 당신의 택한 백성들을 축복하시어 성례에 참여하는 은혜를 베풀어 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ขอพระองค์เมตตาทุกคนที่จะมีส่วนร่วมในพิธีศักดิ์สิทธิ์ด้วยพระเจ้า 마음속에 성례에 대한 기대감을 갖게 하소서. ให้เราได้ระลึกและคิดถึงพระองค์อยู่ในใจของเราเสมอพระเจ้า 하나님이 마음을 움직여 주셔서 당신의 뜻을 이루어 주시옵소서. ขอพระเจ้าพระองค์ทรงทำงานในหัวใจของเรา และก็ทำให้ทุกสิ่งอย่างสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจไว้โดยการที่มาจากพระองค์ด้วยพระเจ้า 예수님 이름으로 기도합니다. พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. เ